ต็มตลอดจ้าเอาปลาก็ต้องมันเต็มไหตลอดสมัยโบราณเขาเจ้าว่าเห็นว่าเขาย่ำเขาเจ้าขึ้นบ้านใหม่น่ะเขาเจ้าให้น้ำเต็มแองให้เขาเต็มไหมันจะได้มีอยู่มีกินกินรำรวยๆคือปลาแดกร้านเท่านี่แหละปลาร้านเท่านี่แหละต้องเติมมันเต็มไหจะได้มีอยู่มีกินเงินทองมันจะได้ไหลมาเทมา